สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับผมพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นกระปุกพลาสติกเป็นกระปุกบรรจุกาวนะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วตัวเนื้อพลาสติกยังค่อนข้างดีครับทีนี้จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับผมก็คือดีกว่าทิ้งไปเป็นขยะพลาสติกนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับผมจากกระปุกพลาสติกกระปุกกาวลาเท็กซ์ครับผม